แค่หลอดลำไม้ตัดปีกออกเท่านั้นตัวนี้ปีก90เลยอยู่76ใช่ก็ไม่ค่อยสูงเลยไม่ใช่ใกล้ก่อนที่2ครับแบตตัวนี้บวมมาละคือจะเป็นเร็วบ่ได้หรอกการเล่นประมาณอยู่2 นาทีครึ่งเบิ่งความเร็วจุดจัดนะครับจัดจังเลยแบตเหนียวนั่นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาอยู่บ้านไอ้เหี้ยช่วยแล้วอีกคือปิดระเบิดแล้วซื้อว่าเอ้ยอุ้ยไม่2 นาทีแบตคือเบ็ดก่อนตำรวจว่าผู้สาตั้งไว้2 นาทีครึ่งแบตเบิดกาอากาศครับโอ้ยตายดีลงเลยอันนั้นตายห่าเลยกูว่าอยู่แบตมันบวมงานเข่าหรือเปล่าแบตบวมแห้งแต่ที่จะคล้องเลยโอ้ยไอ้ดีบินมาไก่พวกตะควงเขาเร็วสูงนี่แมงอันตรายเลยวะกูเป็นอะไรก็เป็นหนีเว้ยจะสายเปื่อยเลยโอ้ยสิมาหลากมาหอดจังได้ล่ะชิบหายเลยแรงบอกเขาว่าแรงที่ว่าสายขาดสรุปมันเป็นแบตเบิดนะครับเด้อสายมอเตอร์ขาดเลยใหม่มันแรงหมดมันห่อนแรงหลายหมดไฟแห้งจนไอ้ห่อนจนว่าสายไฟเปื่อยแล้วก็หลุดจากมอเตอร์โอ้ยตายห่าเลย